ชาวพุทธเรายังเข้าใจว่าต้องไปขอศีลถึงจะมีศีลเมื่อขอมาแล้วก็ขอลาคือเหมือนแบบยุตินี่คือความเห็นความเข้าใจครูบากลับมาว่าเป็นความเข้าใจที่ยังไม่ตรงยังคลาดเคลื่อนอยู่ในจุดประสงค์ของคำว่าศีลก็เหมือนเข้ากรรมฐานอย่างเงี้ยคำว่าจิตตภาวนาพัฒนาจิตถูกไหมจิตตภาวนาเนี่ยคือการพัฒนาจิตอบรมจิตไอ้เราก็เข้าใจว่าต้องไปเข้ากรรมฐานครูบากลับมองว่ามันไม่มีเข้าไม่มีออกมันมีแต่ทำกับไม่ทำมีอยู่แค่นั้นเราทำหรือเราไม่ทำเหมือนศีลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องไปขอศีลถึงจะมีศีลแต่ตราบใดที่เราไม่ทำชั่วนั่นแหละศีลจะลาหรือไม่ลาไม่มีผลเพราะมันคือการกระทำศีลเนี่ยมันเป็นเครื่องรักษาการกระทำกายวาจาใจถูกไหมศีลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องไปขอถึงจะมีศีลไม่เราไปขอจากพระคือเราไปตั้งสัจจะไปขอว่าให้ท่านบอกกล่าวแล้วว่าเราควรปฏิบัติอย่างไรคือพูดง่ายๆคือไปขอความรู้ว่ามีอะไรบ้างที่ข้าพเจ้าต้องปฏิบัติต้องงดอะไรบ้างต้องเจริญอะไรบ้างก็เราไม่รู้ไงเราจึงไปขอให้ท่านบอกเราว่าเราต้องปฏิบัติยังไงดำเนินชีวิตในวิถีแบบไหนเห็นไหมไม่ใช่ไปเข้าใจว่าต้องไปขอศีลไปอาราธนาศีลถึงจะมีศีลไม่ใช่นี่คือความเข้าใจผิดของชาวพุทธเราครูบาก้าบอกเลยว่าเป็นความเข้าใจผิดแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมในการไปขอมีสำหรับผู้ฝึกผู้เริ่มฝึกอย่างน้อยก็ได้ไปตั้งสัจจะว่าเอาละเราอยู่ต่อหน้าพระอยู่ต่อหน้านักบวชแล้วเราจะถือโอกาสที่ท่านประกาศข้อปฏิบัติให้เราเนี่ยเพื่อที่เราจะดำรงพยายามฝึกตนเองนะตลอดวันตลอดคืนอย่างเงี้ยก็เป็นประโยชน์ถ้าหาประโยชน์อย่างนี้ได้ประโยชน์นี่คือการขอศีลที่ได้ประโยชน์สำหรับผู้เริ่มฝึกใหม่แต่แท้จริงแล้วศีลเนี่ยมันไม่ได้ขอกันหรอกไม่มีเช่นกรรมฐานเช่นกันเราไปขอกรรมฐานก็คือบอกวิธีปฏิบัติพระก็บอกวิธีฝึกว่าใช้หลักการกระทำใดในการฝึกอบรมจิตให้เกิดเป็นสมาธิก็มีมากมายในกองกรรมฐานกองไปถึงกลุ่มหนึ่งลักษณะหนึ่งในการฝึกเหมือนหากเปรียบเทียบกรรมฐานเป็นเหมือนเครื่องออกกำลังกายมันก็มีทั้งดัมเบลบาร์เบลถูกไหมบาร์คู่บาร์เดียวมีหมดมีอะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องเสริมให้เรามีสุขภาพกายที่แข็งแรงขึ้นกรรมฐานก็เช่นกันเป็นเครื่องเสริมให้จิตใจนี้มีสติมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นกรรมฐานใดท่านก็บอกไงเนี่ยเรียกว่าบอกที่เราไปขอกรรมฐานเข้ากรรมฐานเข้าก็หมายถึงว่าฝึกเป็นการฝึกใครได้กรรมฐานไหนมาไปเรียนกับครูบาอาจารย์องค์ที่ท่านชำนาญอย่างเช่นผู้ที่ท่านสอนอนาปาก็เป็นหนึ่งในกองกรรมฐานนั้นอนาปานสติท่านก็สอนว่าให้มีสติอยู่กับลมหายใจนะมีสติกำหนดรู้ลมเข้าลมออกเพื่ออะไรเพื่อจะเกิดสมาธิหนึ่งใจเป็นสมาธิใจไม่หวั่นไหวไม่ไหลไปกับความโลภความโกรธความหลงมีเบรกขึ้นมามีความรู้สึกตัวขึ้นมารู้ว่านี่เรากำลังความเห็นนี่เป็นภัยรู้ว่าจิตใจนี้มีตัณหาเกิดขึ้นมีความอยากมีความปรารถนามีความทุกข์เกิดขึ้นก็ต้องเห็นถูกไหมอันเนี้ยเขาเรียกว่าไปขอกรรมฐานวิธีฝึกบางคนไปขอกับครูบาอาจารย์ก็ให้
กรรมฐานกองอื่นมาคือวิธีฝึกแบบอื่นถามว่าผิดไหมไม่มีผิดหรอกเพราะเป็นเครื่องฝึกอบรมจิตทั้งหมด เพื่อให้จิตนี้ตั้งมั่นเป็นสมาธิทั้งนั้นเมื่อจิตมีกำลังของสมาธิจิตจะไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ จึงเป็นผู้เห็นอารมณ์ ไม่ไหลไปเป็นอารมณ์นะมีสมาธิตั้งมั่นไม่ไหลไปกับความคิดเพราะความคิดเนี่ยมันพาสุขมันพาทุกข์ความคิดเนี่ยมันคิดไปยังไงมันก็เชื่ออย่างนั้นเดี๋ยวมันพาเราคิดดีก็มีความสุขเดี๋ยวมันพาเราคิดไม่ดีก็มีความทุกข์ความคิดบุคคลที่มีสมาธิย่อมไม่หวั่นไหวไปกับความคิดคือจะเห็นความคิดผุดพานผุดพานผุดพานเนี่ยถ้าเรียกว่ามีการสังเกตเกิดขึ้นเริ่มสังเกตเห็นการทำงานภายในระบบภายในใจเราเห็นอารมณ์เห็นความรู้สึกนึกคิดเนี่ยภาษาที่เราเข้าใจในสมัยนี้นะเห็นว่ามันคิดเรื่องนี้นำไปสู่อารมณ์แบบนี้เพราะอารมณ์แบบนี้จึงหมุนกลับมาคิดเรื่องนี้ครูบานี่เห็นชัดมากเลยพอเราไม่มีอารมณ์ทางกามเราไม่เคยคิดเรื่องกามแต่พอเราเริ่มรู้สึกมีอารมณ์ทางกามขึ้นมันคิดแต่เรื่องกามเรามีความไม่พอใจกับเรื่องนี้กับคนนี้เกิดขึ้นเราก็คิดถึงแต่คนนี้เราบอกโอ้อารมณ์มันผลักดันให้มันคิดเนี่ยเห็นไหมแล้วก็เห็นโทษของความคิดเพราะมันนำไปสู่อารมณ์เพราะอารมณ์นั้นเป็นผลอันเกิดจากความไม่รู้ไม่มีสติรู้เท่าทันว่าอะไรเป็นอะไรจึงเกิดเป็นอารมณ์ขึ้นมาท่านเรียกว่าสุขและทุกข์นั่นแหละนะไม่ได้มีอย่างอื่นเลยทีนี้เราเห็นโทษของความคิดเห็นว่าความคิดมันเปลี่ยนไปมันเปลี่ยนไม่ว่ามันคิดอะไรขึ้นมามันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปคนที่มีสมาธิจะเป็นผู้เฝ้าดูความคิดจะไม่ไหลไปรวมกับความคิดเรียกว่ามีสมาธิเห็นไหมจึงแยกความคิดกับสติออกจากกันได้เห็นไหมสติเป็นผู้ไปเห็นความคิดนะเราจะหมายว่าสติเนี่ยเป็นจิตก็ได้ว่าจิตเป็นสติก็ได้เพราะจิตคือผู้รู้สติก็คือผู้รู้มันเป็นภาษาในการพูดเพื่อความเข้าใจเท่านั้นเองแต่เนื้อแท้แล้วมันคือสิ่งเดียวกันมันคือผู้รู้และก็สิ่งถูกรู้ความคิดกลายเป็นสิ่งถูกรู้นะสติเห็นความคิดมันผุดผ่านผุดผ่านเราจะเห็นว่าความคิดมันเปลี่ยนรูปร่างลักษณะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวเปลี่ยนเรื่องราวแต่ผู้รู้เนี่ยมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงมันมีแต่รู้กับไม่รู้ที่มันเปลี่ยนคือไม่รู้กับรู้แค่นั้นเองแต่ถ้ามันรู้มันยังคงลักษณะรู้เดิมไม่เปลี่ยนก็จะเห็นชัดอย่างนั้นครูบาถึงให้นิยามว่ามันมีสิ่งที่มันนิ่งในของที่มันเคลื่อนที่ครูบานิยามไหมนะมันมีสิ่งที่มันเคลื่อนในสิ่งที่มันนิ่งอยู่คือสองสิ่งเนี่ยมันจะเห็นไปพร้อมกันเนี่ยอำนาจแห่งสติที่เป็นสมาธิมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนไม่ได้มีอะไรลึกลับไม่มีนะถ้าพูดถึงกรรมฐานพูดถึงการภาวนาจนถึงความสงบอย่างนี้แต่แท้จริงแล้วนักภาวนาเนี่ยไม่ได้หมายเอาความสงบด้วยซ้ำไปนักภาวนาเนี่ยไอ้ความสงบก็เป็นเพียงสภาวะธรรมหนึ่งที่ปรากฏขึ้นให้เรารับรู้ก็เห็นมันเปลี่ยนแปลงไปเหมือนกันและสิ่งใดมันเกิดขึ้นมันย่อมเปลี่ยนไปเป็นธรรมดาแม้แต่ความสงบที่มันเกิดขึ้นมันก็เปลี่ยนทีนี้อะไรคือความสงบแท้ครูบาไม่เรียกว่าความสงบแต่ครูบาเรียกว่าเป็นความเป็นอิสระจากความสงบและความไม่สงบเรียกว่าความอิสระไม่ได้หมายถึงความสงบที่เราเข้าใจแต่ภาษาที่ใช้เรียกว่าความเป็นอิสระจากความสงบมันจะอยู่เหนือความสงบคือมันจะเป็นอยู่ได้แม้แต่ความไม่สงบประหนึ่งอุปไมยประหนึ่งแม่น้
นะแม่น้ำไม่เคยมีความเห็นใดๆกับสิ่งที่เทลงไปในแม่น้ำหากเปรียบน้ำหอมเป็นความสงบเปรียบน้ำปัสสาวะเป็นความไม่สงบแม่น้ำนั้นไม่เคยมีความเห็นใดๆว่าดีหรือชั่วว่าถูกหรือผิดเทลงไปเท่าไหร่รับเสมอกันเท่านั้นพูดถึงง่ายๆสภาวะตัวนี้มันเป็นอยู่ได้มันอยู่ได้ทั้งสุขและทุกข์นั่นจึงเรียกว่าเป็นความเป็นอิสระนะจากขันธ์ยังทำงานอยู่แต่มีความเป็นอิสระจากขันธ์ถ้าเห็นแค่นี้ก็อัศจรรย์ใจแล้วมาเห็นจุดนี้ก็อัศจรรย์ใจแล้วพอเอาตัวเองรอดได้แล้วนะเราจะปล่อยวางกับทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราได้นะเห็นแค่นี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่เคยพบไม่เคยเจอแล้วไม่ได้มีอะไรโอ้โหพิสดารพันลึกเนี่ยไม่ได้ไปเห็นพระพุทธเจ้าเป็นตัวเป็นตนลอยมาหรอกนะไม่ได้รู้อะไรเลยรู้เรื่องของตัวเองนี่แหละรู้สภาวะธรรมรู้ขันธ์ที่มันกำลังทำงานเรียกว่ารู้กายและใจตนเองนะไม่ได้รู้อย่างอื่นมากมายไปกว่านี้ถ้าพูดถึงสภาวะธรรมที่นักปฏิบัติภาวนาควรที่จะรู้นะไม่ได้ไปรู้เทวดาไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนั้นเลยไม่ได้ไปรู้สัตว์นรกเปรตอสุรกายไม่ได้พูดถึงเรื่องพวกนั้นเลยถึงจะมีอยู่ก็ไม่พูดถึงนะเพราะธรรมทีนี้เป็นธรรมภายในเรามันไม่ได้ยากไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์พบเจอไม่ได้นะเป็นของที่มนุษย์ทุกคนเข้าถึงได้เห็นไหมไม่ขอจากใครล่ะของพวกนี้เมื่อก่อนครูบาก็ขอเหมือนกันศีลเนี่ยแต่จะพูดถึงเรื่องกลับมาเรื่องของศีลแล้วก็ขอทุกคนก็ขอกันทั้งนั้นแหละบางทีก็เอา4 ข้อบ้างเอา3 ข้อบ้างเพราะว่าเรารักษาได้ไม่หมดไงอย่างพระท่านมาเขานิมนต์พระมางานมหาลัยอย่างเงี้ยแล้วก็ไปท่านก็ให้ศีลแล้วก็เอาสัก3 ข้อพออีก2 ข้อก็ละไว้ก่อนอ้าวอย่างน้อยๆก็ยังได้ตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันก็ดีถูกไหมเราไม่รู้นี่ว่าศีลที่แท้จริงคืออะไรเมื่อก่อนไม่รู้เรื่องเลยอย่าเมาในศีลอย่าเมาในธรรมลักษณะของคนเมาในศีลในธรรมเป็นอย่างไรคนเมาในศีลจะสำคัญว่าตนดีและจะเห็นคนอื่นชั่วแล้วจะเริ่มแบ่งแยกตำหนิแม้แต่ครอบครัวตัวเองว่าไม่มีศีลเธอไม่รักษาศีลเรียกว่าเมาสำคัญเกิดความสำคัญว่าตัวเองดีแต่จะเป็นผู้ปฏิบัติตามศีลเพราะเห็นประโยชน์ว่าการเป็นอยู่ด้วยศีลเนี่ยย่อมระงับเหตุที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดนะยกตัวอย่างเช่นเราไม่ไปลักทรัพย์ความทุกข์อันจะเกิดจากการลักขโมยที่จะตามมาเหตุแห่งการที่เราไม่ลักทรัพย์ผลอันจะเกิดขึ้นก็ย่อมไม่มีง่ายมากเห็นไหมอันเนี้ยศีลหยาบไม่พูดโกหกความกังวลใจที่จะตามมาก็ไม่มีความเล่าร้อนใจก็ไม่มีพูดความจริงไม่ปกปิดเนี่ยเรียกว่าไม่มีเหตุผลก็ไม่มีนี่คือหน้าที่ของศีลระมัดระวังกรรมนั่นเองเพื่อไม่ให้เกิดผลอย่างนี้เพราะทุกอย่างเป็นไปตามกรรมจำไว้นะที่คำว่ากรรมเราอย่าไปหมายว่าเป็นอดีตชาตินะเอาบรรชาตินี้แหละคำว่ากรรมเนี่ยทุกสัตว์เป็นไปตามกรรมคือเป็นไปตามพฤติกรรมและการกระทำทั้งกายและจิตใจกายนี่ก็คือร่างกายที่เป็นเครื่องมือในการแสดงออกถึงความรู้สึกในใจใจเนี่ยทั้งอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดเลย
นะหากเราไม่มีสติควบคุมมันจะแสดงออกมาทางกายเห็นไหมพวกนี้แหละศีลนี่เป็นเครื่องระมัดระวังพวกนี้มันยากตรงไหนอ่ะไม่มีขอไม่มีลาหรอกทีนี้ครูบาขอถามว่าสมมุติว่าเราไม่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรไม่รู้เลยว่าศีลห้ามีอะไรแต่บุคคลนั้นไม่ลักทรัพย์ไม่พูดโกหกคือไม่ทำผิดศีลห้าแต่ไม่รู้ว่าศีลห้าคืออะไรนะแต่ชีวิตเป็นอยู่ไม่ทำผิดศีลคิดว่าคนนั้นมีศีลไหมมีแน่นอนทั้งที่เขาไม่รู้เลยว่าคือศีลไอ้ศีลภาษาพวกนี้เป็นเพียงแค่เอามาเรียกแทนลักษณะการประพฤติปฏิบัติแบบนี้การกระทำแบบนี้เท่านั้นห้ามอย่างเงี้ยเป็นการเอามาเรียกแทนลักษณะของจิตใจของคนที่เป็นอย่างนั้นนะไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่รู้จักศีลห้าเลยจะไม่มีศีลไม่ใช่ไม่ใช่เลยเพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นคือกรรมคือการกระทำทั้งกายและจิตใจตรงเนี้ยสำคัญคือตรงนี้ไม่ใช่ไปท่องตามไม่ใช่ไปท่องตามปานาติปาตาเวรมณีอันนั้นก็ดีไม่ใช่ไม่ดีแต่อยากให้เข้าใจที่มันลึกซึ้งมากกว่านั้นนะไม่ใช่ท่องตามเป็นนกแก้วนกขุนทองตามกันไปโดยไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วที่เรากำลังท่องอยู่เพื่อสิ่งใดนะฟังให้มันดีนะฟังให้มันดีฟังให้มันละเอียดแล้วครูบาพยายามพูดให้มันละเอียดด้วยนะอย่าฟังด้วยม่านอคติลองฟังให้ชัดเจนว่าครูบากำลังนำเสนอสิ่งใดบางคนมันฟังไม่เข้าเขาเรียกว่าฟังไม่ยังไม่ทันได้ความเลยมันบอกว่าเรานี่ปฏิเสธศีลไปแล้วอย่างเงี้ยฟังให้มันดีว่าแท้จริงแล้วเนี่ยการขอศีลเป็นเพื่อสิ่งใดเห็นไหม ศาสนาพุทธเราเน้นเรื่องของกรรมไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่ความเชื่อแต่มันเรื่องของกรรมศาสนาอื่นเป็นเรื่องของความเชื่อบางศาสนาเห็นไหมท่านก็จะมีความเชื่อของท่านยกตัวอย่างเช่นว่าหากท่านไม่เชื่อในพระเจ้าท่านก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าสู่ดินแดนของพระเจ้านี่คือความเชื่อแต่พระพุทธเจ้าท่านให้อิสรภาพกับพวกเราท่านบอกไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อแต่เกี่ยวกับกรรมต่อให้ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าเลยก็ตามไม่รู้จักพระพุทธเจ้าเลยก็ตามหากเธอยังดำรงชีวิตเป็นอยู่โดยชอบตามกรรมนะอย่างที่ครูบาพูดเมื่อกี้บุคคลนั้นย่อมได้รับผลตามกรรมนั้นนี่ชัดเจนมากเราก้าวขาซ้ายไปข้างหน้าก้าวหนึ่งเราย่อมขยับไปข้างหน้า1 ก้าวชัดเจนมากศาสนาพูดเราสอนเรื่องกรรมอย่างนี้เราอย่าไปเข้าใจว่ากรรมนี่หมายถึงอดีตชาติคือชาติที่แล้วไม่นะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเกิดมาใช้กรรมอย่างเงี้ยถ้าเราเข้าใจกันเราก็บอกว่าเกิดมาใช้กรรมนะเหมือนคนหมดอะไรตายอยากที่เกิดมาเพื่อชีวิตเราถูกกำหนดไว้หมดแล้วครูบาปฏิเสธความเชื่อนี้ครูบาขอปฏิเสธความเชื่อที่ว่ามนุษย์เราถูกกำหนดชีวิตไว้หมดแล้วนะไม่ว่าจะร่ำจะรวยจะจนจะดีจะชั่วเราถูกลิขิตกำหนดไว้หมดแล้วประหนึ่งเราไม่มีบทบาทที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้เลยไม่มีอิสรภาพประหนึ่งเรื่องราวนั้นถูกสำเร็จมาแล้วเพียงแค่มาฉายซ้ำแค่นั้นเอง
เข้าใจไหมคือเรื่องราวมันเสร็จมาแล้วมันถูกแต่งมาจนจบแล้วแต่เอามาฉายซ้ำในการมีชีวิตครูบาขอปฏิเสธความเชื่อนี้ถ้ามีความเชื่ออย่างนี้เราก็จะหมดสิทธิในการพัฒนากรรมเลยถูกไหมหมดสิทธิ์เลยเพราะอะไรเพราะเราถูกกำหนดไปหมดแล้วงั้นดีกับชั่วก็แสดงว่ามีคนกำหนดให้เราทำเราไม่ต้องรับผลมีคนกำหนดให้เรานี่เราจะรับทำไมถูกไหมเนี่ยกูมาถึงขอปฏิเสธความเชื่อชนิดนี้จะบรรลุธรรมหรือไม่บรรลุธรรมถูกกำหนดไว้หมดแล้วครูบาขอปฏิเสธความเชื่อชนิดนี้แต่ครูบาไม่ปฏิเสธว่าการกระทำของเมื่อวานนี้ย่อมส่งผลให้วันนี้จะดีหรือชั่วครูบาไม่ปฏิเสธยกตัวอย่างเช่นคนจะบรรลุธรรมย่อมมีการสะสมนิสัยนั้นมาในระดับหนึ่งแล้วยกตัวอย่างชาติที่แล้วเขาก็ฝึกสะสมมาแล้วชาตินี้จึงง่ายเหมือนวันนี้เรามีสมบัติอยู่แล้วเราตื่นมาพรุ่งนี้เราก็ยังมีสมบัติในการใช้สอยที่จะต่อไปแต่ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้เราจะมีต่อตลอดมันอยู่ที่วันพรุ่งนี้ด้วยว่าเราจะทำอะไรถูกไหมหากเราสมบัติที่เราหาได้ในวันนี้ในวันพรุ่งนี้เราถลุงเล่นหมดแล้วก็ชิบหายเหมือนกันถูกไหมนี่แหละมันเป็นเรื่องของกรรมนะมนุษย์เรามีอิสรภาพในการใช้ชีวิตมากมากนะแต่เราขาดคนที่ชี้ให้เราเห็นว่าการใช้ชีวิตแบบไหนเป็นประโยชน์และเป็นโทษนะจึงเกิดพระพุทธเจ้านี่แหละท่านมานำชี้นำทางเราว่าควรใช้ชีวิตแบบไหนคนที่มีนิสัยคำว่ามีนิสัยคือมีปัญญานะแสวงหาประโยชน์เขาก็ย่อมเห็นประโยชน์เห็นว่าพระพุทธเจ้าท่านชี้นำถูกต้องก็เลยมาฝึกดูนะบางทีเราเข้าใจว่าโอ้เนี่ยเราเกิดมาใช้กรรมนะเราจนก็เพราะว่ามันเป็นกรรมของเราใช่เป็นการกระทำของเรานั่นแหละแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นกับชาติที่แล้วอย่างเดียวถามว่ามีผลไหมมีผลชาติที่แล้วมีผลเหมือนเมื่อวานมีผลกับวันนี้เสมอนะถ้าเมื่อวานไปยืมหนี้ยืมสินมาวันนี้เล่าร้อนแน่นอนเอาดิถูกไหมย่อมมีผลกับวันนี้เสมอเหตุอันเกิดจากเมื่อวานย่อมมีผลจากวันนี้เสมอครูบาไม่ปฏิเสธเรื่องนี้หากเอาชาติที่แล้วเป็นเมื่อวานเราทำสิ่งใดไว้ย่อมส่งผลถึงวันนี้เสมออันนี้ไม่ปฏิเสธเลยเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าเราแก้ไขไม่ได้จริงไหมไม่ได้หมายความว่าเรานี่ถูกกำหนดไว้หมดแล้วไม่ใช่หนังที่สร้างเสร็จแล้วมาฉายซ้ำไม่ใช่เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าภายภาคหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เราสามารถคาดคะเนได้จากปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่บ้ากับมองตรงนี้ต่างหากนะที่ชาวพุทธเราควรที่จะให้ความสนใจแล้วเฝ้ามาดูตนเองไม่ใช่เชื่ออะไรปลำปลางมงายจำไว้นะว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อแต่เป็นศาสนาแห่งสัจจะความเป็นจริงไม่ได้เกี่ยวกับความเชื่อหากความเชื่อนั้นนำไปสู่กรรมดีก็ดีก็ถือว่าความเชื่อนั้นมีประโยชน์ความเชื่อนั้นมีประโยชน์ความเชื่อต้องถูกพิสูจน์ถึงจะใช้ได้ความเชื่อนั่นนี่เราเคยฟังเทศของครูบาอาจารย์ท่านนะเมื่อก่อนก็เป็นนักเถียงเหมือนกันครูบานี่เป็นนักเถียงเพราะเราก็ศึกษามาเยอะแล้วก็เถียงเยอะเหมือนกันฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้นเทศท่านถามว่าชาติหน้ามีไหมอดีตชาติมีไหมก็บอกมีก็เถียงกันมี
แต่ความเป็นจริงเราก็ไม่แน่ใจเพราะเราก็ได้ยินได้ฟังมาเหมือนกันได้ยินจากตำรามั่งอ่านมามั่งฟังจากครูบาอาจารย์เล่ามั่งพระพุทธเจ้าบอกมั่งแต่ในหัวใจลึกๆก็ไม่มั่นใจท่านยังถามอีกไปว่ามีใครรู้จักไหมว่าตัวเองเกิดวันไหนโอ้รู้สิทำไมจะไม่รู้เกิดวันนี้แล้วถ้าญาติเราโกหกเราล่ะเริ่มเอะใจแล้วเริ่มไม่มั่นใจแล้วถ้าหมอเขียนใบเกิดผิดล่ะแจ้งเกิดผิดล่ะเริ่มไม่มั่นใจแล้วเอ๊ะคือความหมายคือโดยเนื้อแท้แล้วตัวเราเองไม่สามารถอย่างรู้ได้อย่างแท้จริงเลยว่าเราเกิดวันนั้นจริงๆจำไม่ได้มันจำไม่ได้โดยเนื้อแท้แล้วความหมายมันคือหยุดตัวนี้ว่าแท้จริงแล้วเราไม่รู้เลยว่าเราเกิดวันไหนแล้วเราจะกล้าฟันธงได้ยังไงว่าเราเกิดวันนั้นจริงๆก็เหมือนชาติที่แล้วอ่ะเราก็ได้ยินแต่คนอื่นบอกถูกไหมทำไมเรากล้าฟันธงว่ามีหรือไม่มีบางคนก็ว่าไม่มีบางคนก็บอกมีอย่างครูบาบอกมีเห็นไหมครูบาก็ฟันธงแต่พอเป็นเจอคำถามนี้มันเอะใจขึ้นมาว่าเอ๊ะเราขนาดวันเกิดเรายังไม่รู้เลยเรากล้าฟันธงได้ยังไงครูบาเห็นจุดนี้นี่คือสาระที่ครูบากำลังสื่อนะว่าโดยเนื้อแท้แล้วทำไมเราถึงกล้าตัดสินใจเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งทั้งที่ยังรู้ไม่จริงเลยเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้าท่านให้อิสรภาพกับพวกเรามากในการที่จะศึกษาเรื่องเหล่านี้ท่านไม่เคยบอกว่าคนที่ไม่เชื่อท่านนะจะเลวจะไม่ดีไม่มีท่านบอกท่านกับยกย่องว่าไม่เชื่อเรานั่นแหละถูกต้องแล้วดูสิดูความให้อิสรภาพดูพระเมตตาของท่านพระพุทธเจ้านี่กล้าเป็นคนที่กล้าให้อิสรภาพกับเราผู้ที่เข้าไปศึกษาท่านมากท่านไม่สอนให้เราเชื่อเรื่องของท่านด้วยซ้ำไปแต่นะเธอจงทำแบบนี้เพื่อพิสูจน์สิ่งที่เราพูดเพื่อพิสูจน์สิ่งที่เราสอนนะสุดแท้แต่สติปัญญาของเราผู้ศึกษาที่จะไปเห็นตามนะเนี่ยมันจึงไม่ใช่ความเชื่อไงศาสนาเราเนี่ยคนที่ศึกษากระบวนการตามนะจนเห็นผลแล้วนะท่านเหล่านี้ย่อมรู้รู้จักในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างแน่นอนเชื่อไหมว่าต่อไปนี่มันไม่ใช่ยุคของความเชื่อแล้วนะแต่ทีนี้มันจะเป็นยุคของการเถียงกันนะด้วยความเห็นนะความเชื่อนี่มันเอามาคุยกันไม่จบเพราะว่ามันเชื่อคนละมุมเชื่อคนละอย่างคนละแบบแต่ความเป็นจริงล่ะอะไรคือความเป็นจริงอ่ะทำไมเราถึงกล้าตัดสินใจตัดสินในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่รู้จริงอ่ะมีหลายเหตุการณ์นะยกตัวอย่างเหตุการณ์ของครูบาเนี่ยมันจะมีคลิปหนึ่งที่ครูบาพูดเรื่องเสือกคลิปเนี้ยนะแล้วเขาก็เอาไปเหมือนไปโพสต์ไปพูดไปสนทนาไปคุยกันว่าครูบาเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องนี้เรื่องของครูบาชัยวัฒน์ว่าเราเนี่ยบอกว่าอย่าไปเสือกเรื่องของครูบาชัยวัฒน์เรื่องพวกเนี้ยพูดง่ายคือ เข้าใจว่าเราพูดถึงเรื่องนั้นแต่เขาไม่รู้เลยว่า
สิ่งที่เขาเห็นอยู่นั่นน่ะมันไม่ได้เกี่ยวกัน เห็นไหมทำไมถึงกล้าตัดสินใจกล้าฟันธงในเรื่องที่ตัวเองไม่รู้จักแล้วก็ยิ้มดินะเขาส่งมาให้เราดูเขาบอกก็ถูกแล้วเขาไม่รู้เขาถึงพูดถ้าเขารู้เขาไม่พูดคนที่รู้ไม่มีใครพูดว่าครูบาพูดถึงเรื่องอะไรเพราะเขารู้ไงคนที่อยู่ในเหตุการณ์เราพูดไว้ก่อนนะเกือบปีแล้วถูกไหมนี่ยกตัวอย่างนะไม่ใช่การมาแก้ตัวนะแต่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าทำไมเราถึงกล้าตัดสินใจในสิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยยกตัวอย่างเราเคยคิดว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคือทั้งหมดที่เรารู้แล้วเหรอฮะเราคิดเอาเองเข้าใจเอาเองเรากำลังมองผู้อื่นผ่านม่านความเห็นของเราเองยกตัวอย่างเช่นเรากำลังดูสื่อหนึ่งเนี่ยที่เขากำลังฉายว่ามีชายหนุ่มคนหนึ่งกระโดดถีบคนแก่นะถีบเปี้ยงเลยเนี่ยคนแก่นี่หงายเงือบเลยโอ้โหเห็นปั๊บแรกเนี่ยมันตัดคลิปจบแค่นั้นโอ้คอมเมนต์นี่ไอ้เลวทีนี้คลิปที่สองฉายต่อวิ่งไปประคองขึ้นมาคนแก่โดนไฟดูดเห็นไหมทำไมเราถึงกล้าตัดสินแค่นั้นเราเชื่อได้ยังไงว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นสิ่งที่ตรงกับสิ่งที่เราเชื่อจริงๆอ้าวในความเชื่อเปลี่ยนนะทีเนี้ยจากเชื่อไว้นั้นเลวกลับเป็นว่าโอ้เขาช่วยชีวิตคนนะแต่เราได้รับผลของความขุ่นเคืองใจไปเรียบร้อยแล้วถูกไหมเราไปว่าอันนั้นเลวเนี่ยเราทุกข์ใจแล้วเราเคืองใจแล้วทำได้ไงวะเงี้ยนะอย่างเราดูโฆษณาบางโฆษณานะอันนี้ยกตัวอย่างนะถ้ามันเป็นเหตุการณ์จริงล่ะโฆษณาที่ว่ามีเจ๊ปากตลาดเป็นแม่ค้าเป็นเจ้าของตลาดนั้นโอ้ด่าพ่อค้าแม่ค้ายับคนไปเห็นก็บอกเจ๊นี่ไม่ดีงกอย่างนั้นงกอย่างนี้แต่ทีนี้มันคดีมันพลิกอ่ะเกมมันเปลี่ยนอ่ะปากร้ายแต่ใจเขาดีอ่ะมันมีเคยดูโฆษณาอย่างนี้ไหมเห็นไหมว่าความรู้สึกเราเปลี่ยนไปกูว่าที่พูดนี้คือให้ระมัดระวังในการตัดสินใจเชื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่เรายังไม่รู้จริงคนมีสติปัญญาย่อมมีเบรกในการที่จะดูเขาจะไม่ตัดสินเขาจะไม่ตัดสินไปเลยด้วยสิ่งที่เขาเห็นเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งแต่ดูคนต้องดูให้นานๆนะดูให้มันรอบอย่างกรณีของครูบาเนี่ยครูบายังถามคนที่รู้จักครูบาหมู่คณะที่อยู่ใกล้ครูบาถามว่าตั้งแต่รู้จักครูบามา4-5 ปีเนี่ยขอยกสักครั้งหนึ่งยกข้อใดข้อหนึ่งขึ้นมายกสักข้อหนึ่งที่ครูบาสร้างความเดือดร้อนให้ขอแค่ข้อเดียวหมู่คณะที่อยู่ด้วยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระเป็นแม่ชีเป็นคนที่อยู่ใกล้ที่รู้จักครูบาขอเพียงแค่ข้อเดียวที่ครูบาสร้างความเดือดร้อนให้สร้างความไม่ดีในใจให้เห็นว่าครูบานี่ชั่วขอแค่ครั้งเดียวข้อเดียวยกมาเราพูดถึงขนาดนั้นเลยนะถ้าเราไม่ดีจริงมันต้องมีเหรอวะมันต้องมีสักข้อหนึ่งแหละนะที่คนจะโจทย์เราได้ขอแค่ข้อเดียวแค่นั้นแหละข้อเดียวแต่ต้องเป็นคนที่รู้จักครูบาที่อยู่ด้วยกันนะคนที่อยู่กับเรารู้จักเรามาตลอดคนที่เป็นอยู่ในวัดเนี่ยที่เห็นครูบาอยู่ตลอดเนี่ยขอสักครั้งหนึ่งขอแค่ข้อเดียวเท่านั้นหามาสักข้อหนึ่งนะที่ว่าครูบานี่ไม่ดีเห็นไหมคือกล้าพูดขนาดนั้นทำไมถึงกล้าพูดขนาดนั้นก็เพราะเราระมัดระวังสำรวมกรรมเราครูบาสำเนียกตัวเองว่าครูบาเป็นพระอยู่เสมอนะครูบารู้ว่าพระควรทำอย่างไรไม่ควรทำอย่างไรนี่เขาเรียกว่ารู้หน้าที่ตนเองนะระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอนั่นแหละเราดูแลตัวเองอยู่เสมอเพราะเราเป็นอยู่ด้วยกรรมเรารู้ว่าอะไรเป็นคุณอะไรเป็นโทษไงแต่ครูบาจะพูดจาไม่ไพเราะ
อันนี้มันเป็นนิสัยเรานะจะให้เราไปพูดไพเราะก็ดัดจริตเราก็ทำไม่ได้ ให้เราเงียบปากดีกว่านะเราก็พูดไม่ไพเราะเราก็ไม่เคยไปพูด อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำร้ายผู้ใดนี่ถูกไหมนะเป็นเพียงแค่สำเนียงภาษาที่มันก็เหมือนกับฟังเพลงนั่นแหละเราอาจจะเป็นเพลงล็อกก็ได้นะไม่ใช่แจ๊สนะไม่ใช่เพลงอะไรที่มันฟังแล้วลื่นหูหน่อยนะเราจะเป็นล็อกเป็นเฮฟวี่เป็นเมทัลอะไรอย่างนั้นนะแต่มันก็คือเพลงมันเป็นแค่กิริยาเท่านั้นเองมียกตัวอย่างไม่ยกตัวอย่างคนอื่นเรายกตัวอย่างตัวเองนี่แหละยกให้ฟังอย่าไปตัดสินอะไรง่ายๆนะลองดูให้มันรอบก่อนแหมเห็นอยู่ฝั่งเดียวก็จะเถียงกันแล้วไม่ได้ครูบาก็เห็นหลายเหตุการณ์นะบางทีครูบาอาจารย์หลายท่านเนี่ยท่านตัดสินเราพูดอย่างกับอยู่กับเราเลยนะแล้วก็ขำดิเหมือนหงายไพ่ให้เราดูเลยอะทั้งที่ความเป็นจริงท่านไม่รู้เลยว่าความเป็นจริงเรื่องราวจริงมันคืออะไรแต่ท่านกลับพูดเป็นตุเป็นตะว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้นะเขาอาจจะพูดให้ชาวโลกเชื่อได้พูดให้คนอื่นฟังที่ไม่อยู่ในเหตุการณ์เชื่อได้แต่แท้จริงแล้วคนสองคนท่านที่พูดกับผู้ที่ครูบาเองเนี่ยจะรู้ชัดที่สุดว่าแท้จริงแล้วคืออะไรนะจริงไหมคนอื่นอาจจะเชื่อตามสิ่งที่ท่านพูดได้สมมติว่ามีท่านกล่าวร้ายครูบาว่าอย่างนั้นอย่างนี้งี้นะคนฟังก็เชื่อเพราะอะไรเพราะว่าคนที่เชื่อท่านองค์นั้นท่านพูดอะไรเขาจะเชื่อหมดนะเขาเรียกว่าลำเอียงด้วยลำเอียงเพราะรักนะคนที่เรารักเกลียดใครเราจะเกลียดคนนั้นด้วยนี่คือธรรมชาติอยู่แล้วเป็นธรรมชาติของกิเลสอยู่แล้วเมื่อคนที่เรารักใครเราจะรักคนนั้นด้วยเป็นธรรมชาติก็เหมือนท่านหลวงตาพาเกลียดใครดูสิถูกไหมท่านหลวงตานี่พาเราเกลียดใครไม่ชอบพระองค์ไหนนี่หลวงตาแค่พูดแค่นั้นแหละพวกเรานี่จะไม่ให้ฆ่าพระองค์นั้นด้วยเห็นไหมนี่ก็คือความผิดพลาดนะเราต้องเฝ้าระวังด้วยนะนั่นคือลำเอียงเราไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วคืออะไรเห็นไหมท่านก็พูดเท่าที่ข้อมูลท่านได้รับไปท่านเห็นยังไงท่านก็รับพูดอย่างนั้นแต่ความเป็นจริงล่ะท่านไม่ได้รู้ไอ้เรานี่รู้ความจริงไง มันคือประสบการณ์ของเราที่มันเกิดกับเราก็รู้สิถึงบอกว่ายิ้มใส่ไงเท่ากับหงายไพ่เราเห็นว่าท่านไม่ได้รู้อะไรเลยท่านกำลังอยู่ในม่านอคติเขาเรียกว่าอยู่ในม่านแห่งมายาม่านของความรู้ของท่านแล้ววิพากษ์วิจารณ์ออกไปตามความรู้ความเห็นของท่านโดยแท้จริงแล้วท่านไม่ได้รู้อะไรเลยมันก็ดูออกทีเนี้ยเห็นไหมก็ดูคนออกเนี่ยวิธีการดูถึงบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นอยู่เพราะคนอื่นว่าเราต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะคนที่เห็นเราเน่ะเห็นเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้นแหละไม่ได้เห็นแท้จริงของเราหรอกแล้วชีวิตเราจะไปวุ่นวายกับปากคนอื่นทำไมถูกไหมเราไม่ต้องไปเสียเวลาอธิบายนะจำไปเลยอย่าไปเสียเวลาอธิบายให้กับคนพวกนี้ฟังนะไม่มีทางเขาไม่ฟังอยู่แล้วนะ เราจงคุยกับคนที่มองเห็นประโยชน์เท่านั้นท่านหนึ่งบอกว่าธรรมะเนี่ยมันเหมาะกับคนที่สนใจอย่างเขามาเก็บเห็ดอยู่ไปพูดธรรมะมันได้ไหมไม่ได้เขาไม่ได้สนใจนะแต่เราเข้าใจว่ามันดีไงถึงไปยัดเยียดให้เขาไง
การยัดเยียดกับเต็มใจรับคนละอย่างกันนะเรากำลังยัดเยียดดูดีๆเนี่ยเราเข้าใจว่ามันดีแล้วก็ไปยัดเยียดให้เขายกตัวอย่างเช่นว่า อย่างว่าเรามีความรู้ธรรมะอย่างเงี้ยเราพยายามไปสอนคนอื่นที่เขาไม่ได้พร้อมจะฟังเราเลย ไม่ได้เต็มใจที่จะมาสนทนากับเราถ้าเป็นพระก็เดินไปกุฏิเพื่อน เพื่อนก็นั่งฟังด้วยความแบบเกรงใจเท่านั้นเองแต่แท้จริงแล้วข้างในนี่รำคาญมันนะเขาไม่ได้ฟังนะไม่ได้เต็มใจที่จะรับประโยชน์สิ่งที่ได้กลับมาคืออะไรศัตรูทำให้ความรู้สึกห่างกันออกไปนี่คือปัญหาใหญ่เลยของนักศึกษาธรรมะทีนี้ก็อยากมีเวทีในการอธิบายทำแสดงธรรมของตนเองทำไมธรรมะที่เราศึกษาถึงแบ่งแยกทำให้เราเกลียดกันได้ครูบาตั้งคำถามง่ายๆนะธรรมะที่เรารู้นี่มันดีจริงเหรอทำไมมันถึงทำให้คนในศาสนาเดียวกันเกลียดกันได้มันดีจริงเหรอธรรมะน่ะมันดีจริงแต่เราน่ะศึกษาดีจริงไหมถูกไหมก็จะเห็นเลยว่าโอ้โหแยกเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันแกล้งกันสารพัดอย่างโจมตีกันสารพัดอย่างนี่แค่ศาสนาเดียวกันนะเนี่ยพี่น้องก็ผิดกันหากพี่มาฝั่งนี้น้องไปฝั่งนู้นสองคนนี้ผิดกันแล้วทำไมต้องไปตรงนั้นไม่รู้หรือว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เริ่มแล้วมันไปอย่างนั้นจริงๆนะทำให้ครอบครัวแตกแยกทำให้สังคมแตกแยกเราไม่เคยกลับมาถามตัวเองเลยว่าธรรมะที่เรารู้และเข้าใจอยู่เนี่ยมันดีจริงหรือหากมันดีจริงทำไมมันทำให้ใจเราแบ่งแยกได้ขนาดนั้นเดี๋ยวว่ากลุ่มพุทธวจนะกลุ่มพุทโธกลุ่มปะเรียนกลุ่มอะไรก็ตามที่เราเชื่อแบ่งออกไปเป็นกลุ่มนะแล้วแต่เราจะเชื่อกลุ่มไหนนะแต่โจมตีกันทีนี้นี่คือปัญหาของชาวพุทธเราสิ่งที่เรารู้มันดีจริงหรือทำไมมันถึงโจมตีกันได้ถ้ามันดีจริงเราจะเห็นมากมายเลยเนี่ยในโซเชียลนี่เป็นแค่เวทีในการแสดงออกเท่านั้นเองนะเป็นเวทีในการแสดงความเห็นถึงไม่มีโซเชียลมันก็แบ่งแยกอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับโซเชียลนะจำไว้เพราะมันแบ่งแยกแล้วแต่โซเชียลเนี่ยเป็นเวทีในการออกความเห็นเท่านั้นเองให้เรารู้ว่ามันแบ่งแยกแต่แท้จริงแล้วมันแบ่งแยกอยู่แล้วถึงมาจับกลุ่มกันมันก็คุยเรื่องแบ่งแยกพวกนี้เอาดิกลุ่มนั้นสอนผิดกลุ่มนี้สอนผิดก็รู้ว่าสอนผิดแล้วสอนถูกเป็นยังไงทำไมไม่ออกมาสอนถ้าว่าตัวเองถูกไหมแต่ไอความเห็นนึงมันทำให้เราแบ่งแยกเนี่ยนี่แหละก็น่าเหนื่อยใจเหมือนกันนะว่าโอ้ชาวพุทธเรากับแบ่งแยกกันเองนะมันดีจริงเหรอในสิ่งที่เรารู้นี่สู้กูบาเมื่อก่อนไม่ได้ที่ยังไม่ได้ศึกษาศาสนาเลยกูบายังไม่แบ่งแยกเลยกูบายังศึกษาได้ทุกศาสนาเลยอยากรู้จักศาสนาอิสลามไปศึกษาอยากรู้จักศาสนาคริสต์ไปศึกษาไปเข้าไปอยู่กับเขาด้วยอยากรู้จักจี้กงก็ไปศึกษาอยากรู้จักเจ้าแม่กวนอิมก็ไปศึกษาเข้าไปอยู่กับเขาด้วยแล้วก็เห็นว่านี่ก็ดีนี่ก็ดีนี่ก็ดีแต่ยังไม่ตอบโจทย์เราเท่านั้นเองดีนะไปคิดก็ดีไม่ใช่ไม่ดีดีแต่ถามในใจเราไปอิสลามก็ดีนะแต่ยังไม่ตอบคำถามในใจเราไปจี้กงก็ดีเอาสิไปกินเจไปอะไรก็ดีหมดแล้วแหละแต่ยังไม่ตอบคำถามในใจเราเพราะมันยังมี
ความเชื่อครูบานี่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือเราจะไม่เชื่ออะไรที่มันไม่มีเหตุไม่มีผลยกตัวอย่างเช่นว่าหากแค่ท่องคาถาไวยากรณ์ได้ปิดนรกได้หากแค่เชื่อพระเจ้ายอมรับพระเจ้าแล้วปิดนรกได้หากแค่สารภาพบาปแล้วปิดนรกได้นี่คือความเชื่อเราบอกว่ามันจะเหลืออะไรล่ะแล้วจะพยายามทำดีไปเพื่ออะไรล่ะอย่าลืมนะว่าไอ้ในนี้มันมีสัตว์ร้ายอยู่ถูกไหมทุกคนมีสัตว์ร้ายนะข้างในเนี่ยมันกำลังมีไอ้คุณธรรมกับไอ้ไร้คุณธรรมอยู่ข้างในนี่กำลังต่อสู้กันอยู่ที่จะแย่งชิงกันออกมาแสดงออกมาทุกศาสนาดีหมดแต่ยังไม่ตอบโจทย์เราเท่านั้นครูบาไม่เชื่อว่าเพียงแค่เราสิโลราบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเราจะรอดพ้นได้ไม่เพราะครูบาปฏิเสธความทุกข์ในใจครูบาไม่ได้สิ่งที่ครูบาเห็นชัดที่สุดคือความทุกข์ที่อยู่ในใจเราสิ่งที่ครูบาเห็นชัดที่สุดคือความสงสัยในใจเราครูบาปฏิเสธสิ่งนี้ไม่ได้ว่าไม่มีอยู่เพราะมันชัดอยู่ในใจนี้มันชัดมากไอ้ความทุกข์ในใจนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยคนอื่นจะบอกยังไงก็ตามแต่ว่าข้างในเนี่ยมันไม่ปกติมันไม่เป็นอิสระมันรู้สึกว่ามันมีอำนาจใดอำนาจหนึ่งกำลังควบคุมมันอยู่แต่หาคำตอบไม่ได้เนี่ยต่อให้ท่องคาถาไวยากรณ์อะไรก็ตามเถอะจะท่องคาถาอะไรก็จะสวดอะไรก็ตามเถอะเมื่อก่อนก็ไปสวดอมนำเงียวมีเกียวอยู่นั่นแหละสวดเหมือนกันน่ะท่องลึกคำไวยากรณ์อูใต้ฝอมีเหลก็ท่องได้หมดนั่นแหละถ้ามาเหมือนกันนั่นแหละไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่ดีในกลุ่มนั้นเป็นคนดีแต่เพียงแค่สิ่งที่เราปรารถนาสูงสุดยังไม่ใช่ยังไม่ตอบโจทย์เราแค่นั้นเองคือไปต่อไม่ได้เราเรียนรู้แล้วไปต่อไม่ได้ไม่ให้คำตอบเราเพราะมันยังไม่ตรงกับหลักความจริงมันยังเป็นแค่ความเชื่อแต่ครูบาก็ไม่เคยขัดแย้งนะไม่เคยขัดแย้งเพราะเราเข้าใจว่าวิถีชีวิตเราถูกดำเนินด้วยความเชื่อไหมว่าชาวพุทธเรานี่มีน้อยคนนักที่จะออกนอกความเชื่อได้คืออยู่เหนือความเชื่อคำว่าออกนอกนี่หมายถึงอยู่เหนือความเชื่อทั้งปวงไม่ใช่ว่าไม่เชื่อด้วยและไม่ใช่ว่าเชื่อด้วยแต่อยู่เหนือความเชื่อคือต้องคนที่พบความจริงแล้วเท่านั้นมีน้อยมากที่จะเข้าใจหลักการนี้แม้แต่ชาวพุทธเราก็อยู่ภายใต้ความเชื่อเคยได้ยินพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ว่าพระอรหันต์ท่านอยู่เหนือบาปเหนือบุญแล้วก็อะไรวะเหนือบาปเหนือบุญมันเป็นยังไงคำว่าเหนือบาปเหนือบุญของท่านเป็นยังไงเนี่ยท่านอยู่เหนือบาปเหนือบุญไม่เข้าใจหรอกตอนนั้นท่านทำลายมายาคติในใจท่านได้หรือทิฏฐิความเห็นทั้งปวงลงได้เข้าใจไหมอยู่นอกเขาเรียกว่าอยู่เหนือดีเหนือชั่วแต่ไม่ใช่ว่าท่านทำชั่วนะไม่ใช่คือจิตใจท่านเป็นผู้ที่อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นเนี่ยความดีความชั่วจึงไม่ให้ผลสุขทุกข์กับท่านไม่มีพูดง่ายๆคืออยู่เหนือระบบแล้วออกจากระบบแล้วหากวัฏฏะนี้เป็นระบบหนึ่งจักรวาลนี้วัฏฏะนี้เป็นระบบหนึ่งภพทั้งหมดเป็นระบบหนึ่งท่านไม่ได้อยู่ในภพแล้วเพราะในภพนั้นย่อมมีระบบต่างๆมีบาปมีบุญ
ถูกไหมมีมีทุกอย่างที่ระบบมันมีอยู่ เรียกว่าวัฏฏะเวียนอยู่ในระบบนี้ แต่ถ้าไม่ได้อยู่ในระบบนี้ล่ะนั่นแหละประหนึ่งโลกแห่งความฝันกับคนที่ไม่ได้ฝัน หากเปรียบความฝันนั้นเป็นระบบ เป็นวัฏฏะเป็นมายาเป็นระบบ ถ้าเราไม่รู้สึกตัวว่าเรากำลังฝันอยู่เราจะเพลิดเพลินเราจะทั้งดีใจและเสียใจไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในความฝันนั้น ยกตัวอย่างสั้นๆก็ได้นะความฝันสั้นเพียงแค่ในคืนเดียวเนี่ยถ้าเราฝันร้ายเราไม่รู้ว่าเราฝันร้ายเราก็จะทุกข์กับความฝันนั้นมาก ถ้าเราฝันดีแต่เราไม่รู้ว่าเราฝันอยู่เราก็จะเพลิดเพลินไปกับความฝันนั้นแต่มีบุคคลจำพวกหนึ่งที่ตัวเองกำลังฝันร้ายอยู่และรู้สึกตัวขึ้นมาว่านี่เรากำลังฝันอยู่คนประเภทนี้จะทำยังไงจะพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นนี่แหละคือเปรียบเทียบผู้ที่พยายามแหกระบบแล้วพอรู้แล้วว่านั่นเป็นมายานั่นเป็นระบบเป็นความฝันแล้วไม่จริงแล้วคนเหล่านี้จะพยายามหนีออกจากระบบนี้คือพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นทั้งนี้ยังไม่ตื่นแหละแต่จะพยายามปลุกตัวเองให้ตื่นพอตื่นขึ้นมาก็หลอด นี่เปรียบเทียบพอได้เห็นภาพนะชีวิตเราเนี่ยวัฏฏะเนี่ยก็คือความฝันเปรียบเทียบอย่างนั้นถ้าออกนอกความฝันเราก็เป็นอิสระเราจะไม่ได้จมอยู่ในมายาแล้วอยู่เหนือความฝันทั้งปวงนะว่าเข้าใจไหม วันนี้ก็พอแล้วนะเนาะสมควรแก่เวลาพอ